สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับเมื่อคาบที่แล้วเราเรียนเกี่ยวกับเสียงโดไปแล้วนะครับวันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับเสียงอะไรนะครับติดตามชมนะครับพนมมือสวยๆร้องเพลงสวัสดีคุณครูพร้อมกันนะครับสวัสดีคุณครูเสียงดังๆหน่อยครับหนูจะตั้งใจเรียนอีกรอบครับสวัสดีคุณครูหนูจะตั้งใจเรียนร้องเพลงแบบนี้ทุกวันนะครับหวังว่าเด็กๆคงไม่ลืมนะมันเป็นเพลงที่เราใช้ร้องนะครับสำหรับเด็กอนุบาลอย่างเรานะครับเดี๋ยวพอเราเปลี่ยนชั้นมันก็จะมีเพลงใหม่นะครับคาบที่แล้วคุณครูสอนเกี่ยวกับเสียงโดไปนะครับเสียงโดไปเด็กๆจำได้ไหมมาเริ่มกันตั้งแต่แรกเลยนะครับบ้านของพี่ตัวโน้ตนะครับบ้านของพี่ตัวโน้ตเขาเรียกว่าบรรทัด5เส้นบรรทัด5เส้นเส้นด้านล่างนะครับสีเขียวๆนะครับแบบนี้ที่ไม่ใช่บรรทัด5เส้นเส้นสั้นๆแบบนี้เขาเรียกว่าเส้นน้อยเส้นน้อยนะครับโน้ตตัวแรกที่เข้ามานะครับอยู่ในบ้านของพี่ตัวโน้ตเข้ามาถึงกระทับเส้นน้อยเลยนะครับเขาเรียกว่าเสียงโดเสียงโดภาษาอังกฤษก็คือตัว C นั่นเองนะครับครูสอนไปเมื่อคาบที่แล้วนะครับเสียงโดคือตัว C เด็กๆจำได้แล้วนะครับเพราะว่าเราเพิ่งเรียนกันไปนะครับเสียงโดคือตัว C ทีนี้เสียงโดมันทับเส้นน้อยโน้ตตัวต่อไปเนี่ยมันก็เป็นโน้ตตัวใหม่ครับเป็นโน้ตที่สูงขึ้นไปอีกนิดหนึ่งนะครับสูงขึ้นไปอีกนิดหนึ่งนะครับมันไม่ได้ทับเส้นน้อยแล้วตอนนี้มันอยู่ระหว่างเส้นน้อยกับเส้นที่1มันอยู่ระหว่างเส้นน้อยกับเส้นที่1นะครับมันคือโน้ตเสียงเรพูดตามครูเสียงเรเสียงเรตัวแรกเสียงโดตัวต่อไปเสียงเรเสียงเรก็มีภาษาอังกฤษนะครับเสียงโดมีภาษาอังกฤษก็คือตัว C ส่วนเสียงเรภาษาอังกฤษคือตัว D dog นะครับ D นะครับเสียงเรก็คือตัว D เสียงโดคือตัว C นะครับจำไม่ได้นะเริ่มเพิ่มเข้ามาเรื่อยๆนะครับมันจะมีตัวโน้ตเยอะมากเลยฉะนั้นเด็กๆจะต้องจำเสียงแรกให้ได้ก่อนเสียงแรกก็คือเสียงโดนั่นเองเสียงโดทับเส้นน้อยเสียงเรใต้เส้นที่1เอาใหม่ครับเสียงโดทับเส้นน้อยเสียงเรใต้เส้นที่1เสียงโดก็จะเป็นตัว C นะครับอย่าลืมส่วนเสียงเรก็จะเป็นตัว D ตอนนี้เรามี C D แล้วเสียงโดมีเสียงเรแล้วเสียงโดเสียงเรเนี่ยนะครับก็จะเป็นโน้ตตัวที่1กับโน้ตตัวที่2นะครับซึ่งจะเข้ามาอยู่ในบ้านของพี่ตัวโน้ตก็คือบรรทัด5เส้นนั่นเองฉะนั้นเด็กๆนะครับคุณครูเน้นย้ำเลยว่าให้จำเสียงโดไว้ได้ก่อนนะครับเพราะว่าเสียงโดเป็นโน้ตตัวแรกที่เราจะใช้นะครับบนไซโลโฟนเครื่องดนตรีของเราก็จะมีภาษาอังกฤษพวกนี้อยู่ฉะนั้นถ้าเด็กๆจำภาษาอังกฤษไม่ได้เด็กๆจะตีได้ไหมครับไม่ได้นะครับฉะนั้นจำเสียงโดได้นะครับเสียงโดอยู่เส้นน้อยนะครับเสียงโดตัว C เสียงเรใต้เส้นที่1คือตัว D นั่นเองนะครับเดี๋ยวคาบต่อไปเราจะเจอโน้ตเสียงอะไรอีกนะครับเราจะมาติดตามชมกันนะครับสำหรับวันนี้คุณครูขอลาไปก่อนจำให้ได้เสียงโดเสียงเรนะครับจำไม่ได้นะ2โน้ตนี้นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย